หยุดรอเจ้าชายขี่ม้าขาวถึงเวลาปลุกค่านิยมวีรสตรีในตัวคุณแบบลองจินตนาการภาพนี้นะครับผู้หญิงอายุ30ปีคนหนึ่งรถเกิดยางแตกอยู่ข้างถนนคือแทนที่เธอจะแบบค้นหาวิธีเปลี่ยนยางโทรเรียกช่างหรือหาทางจัดการปัญหาด้วยตัวเองเธอกลับเลือกที่จะโทรหาพ่อแม่วัยเกษียณให้ขับรถฝ่าการจราจรข้ามเมืองมาจัดการให้โหข้ามเมืองเลยนะคะนั่นใช่ครับแล้วในขณะเดียวกันตัวเธอก็ไปนั่งรอเย็นๆในคาเฟ่แล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียพร่ำบ่นว่าโลกนี้ช่างโหดร้ายกับเธอเหลือเกินอะไรแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะคือนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความขี้เกียจทั่วไปหรือนิสัยเสียที่แก้ได้ง่ายๆนะครับแต่นี่คือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเริ่มมองว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ที่กำลังกัดกินสังคมยิบเยียบเลยใช่เลยค่ะสิ่งที่คุณเพิ่งยกตัวอย่างมาเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากของปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าโรคเจ้าหญิงหรือว่า Princess Syndrome ค่ะซึ่งการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้มีวัตถุดิบที่น่าทึ่งมากเลยนะคะคือเราไม่ได้มองแค่ผิวเผินแต่เรามีทั้งบทความทางจิตวิทยาสถิติเชิงประชากรศาสตร์ระดับโลกไปจนถึงการวิเคราะห์เจาะลึกผ่านโหราศาสตร์เชิงจิตวิทยาและหลักพุทธจิตวิทยาด้วยค่ะโหครบครอดมากภารกิจหลักของการพูดคุยในวันนี้คือเราจะมากระเทาะเปลือกมายาคติแห่งโลกเทพนิยายนี้กันครับค่ะเราจะไปสำรวจกันว่าพฤติกรรมที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเรียกร้องการดูแลเรากับราชวงศ์เนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไรอะไรคือกลไกเบื้องหลังและที่สำคัญที่สุดเราจะปลุกความเข้มแข็งเพื่อยืนหยัดในโลกแห่งความจริงได้อย่างไรโดยไม่ต้องพึ่งพิงฟิลเตอร์หรือรอให้ใครมันเนรมิตชีวิตให้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะแต่ก่อนอื่นเลยผมอยากให้เรามาจำกัดความกันก่อนครับว่าอาการแบบไหนที่เข้าข่ายโรคเจ้าหญิงคือถ้ามองตามความเป็นจริงมนุษย์เราทุกคนก็มีความเห็นแก่ตัวหรือว่าอยากสบายซ่อนอยู่บ้างใช่ไหมครับก็นะคะเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ใช่ไหมครับแล้วทีนี้เส้นแบ่งระหว่างคนเห็นแก่ตัวปกติกับคนที่เป็นโรคเจ้าหญิงมันอยู่ตรงไหนล่ะครับคือเส้นแบ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะมันคือความสามารถในการมองเห็นผู้อื่นหรือการมีเอมพัตตีค่ะการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแบบนั้นใช่ไหมครับใช่ค่ะอย่างที่ดร.เลนนี่ซูได้ศึกษาและสรุปลักษณะเด่นของคนกลุ่มนี้เอาไว้แก่นของมันไม่ได้มีแค่การรักความสบายนะคะแต่มันคือความต้องการที่จะเป็นจุดสนใจตลอดเวลารวมถึงการพึ่งพาผู้อื่นมากเกินกว่าเหตุด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะทั้งในทางรูปธรรมและทางอารมณ์เลยค่ะเดี๋ยวการพึ่งพาทางอารมณ์ที่ว่านี่คือการแบบคอยเช็คเรตติ้งตัวเองตลอดเวลาอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับทำนองนั้นเลยค่ะคือพวกเขาต้องการคำชมเชยเพื่อมายืนยันคุณค่าของตัวเองอยู่เสมอแล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือพวกเขาจะอ่อนไหวต่อคำวิจารณ์อย่างรุนแรงมากค่ะแค่ถูกวิจารณ์นิดเดียวก็ไม่ได้เลยเหรอครับไม่ได้เลยค่ะเพียงแค่มีคนตักเตือนด้วยความหวังดีระบบป้องกันตัวทางจิตวิทยาของเขาจะตีความทันทีว่านั่นคือการโจมตีตัวตนอย่างร้ายแรงแล้วก็มักจะขาดความรับผิดชอบเวลาเกิดความผิดพลาดด้วยนะคะคือจะมองความสัมพันธ์เป็นแบบแลกเปลี่ยนผลประโยชน์หรือ transactional เท่านั้นเลยค่ะโอเคเรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันขออนุญาตเบรกตรงนี้นิดหนึ่งครับพอพูดถึงเรื่องระบบป้องกันตัวและการขาดความเห็นอกเห็นใจผมนึกถึงกรณีศึกษาหนึ่งจากเว็บบอร์ดพันทิปที่อยู่ในกองข้อมูลของเราเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ชวนให้ตั้งคำถามมากครับคือมีผู้ตั้งกระทู้คนหนึ่งออกมายอมรับว่าตัวเขาเองมีพฤติกรรมเข้าข่ายโรคเจ้าหญิงค่ะเขาเล่าว่ามีอยู่วันหนึ่งเพื่อนสนิทกำลังเจอวิกฤตชีวิตอย่างหนักเลยแล้วก็มานั่งร้องไห้ขอคำปรึกษาแต่แทนที่เขาจะรับฟังหรือปลอบใจเขากลับรู้สึกอึดอัดที่บรรยากาศมันเครียดก็เลยเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างใช่ไหมคะใช่ครับเขาเลยเลือกที่จะติดตลกและเปลี่ยนเรื่องคุยไปดื้อๆเลยเพียงเพื่อเบี่ยงเบนความตึงเครียดของตัวเขาเองสุดท้ายคือเพื่อนเสียความรู้สึกอย่างรุนแรงแล้วก็แทบจะตัดขาดกันเลยครับกรณีนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างคลาสสิกที่อธิบายกลไกทางสมองของกลุ่มอาการนี้ได้ดีมากเลยนะคะยังไงครับคือเมื่อคนกลุ่มนี้ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่พวกเขาถูกดึงออกจากตำแหน่งศูนย์กลางของเวทีหรือเป็นสถานการณ์ที่เรียกร้องให้พวกเขาต้องเป็นฝ่ายให้พลังงานทางอารมณ์แก่ผู้อื่นสมองของเขาจะประมวลผลทันทีเลยค่ะว่านี่คือความไม่ปลอดภัยหรือเป็น cognitive load ที่หนักเกินไปเหมือนสมองมันรับไม่ไหวแล้วใช่ค่ะระบบป้องกันตัวก็จะทำงานโดยการสับสวิตช์ตัดขาดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจทิ้งไปทันทีเลย
เพื่อรักษาสภาวะความสบายใจของตัวเองเอาไว้ค่ะ ฟังดูใจร้ายมากเลยนะครับเนี่ยแต่มันก็อธิบายได้ชัดเจนเลยว่าทำไมความสัมพันธ์ของคนกลุ่มนี้ถึงเปราะบาง ถูกต้องค่ะ แล้วเรื่องนี้ไม่ได้จำกัดแค่ในผู้หญิงด้วยใช่ไหมครับคือเราใช้คำว่าโรคเจ้าหญิงแต่มันก็มีบริบทของโรคเจ้าชายซ่อนอยู่เหมือนกันมีแน่นอนค่ะรากฐานทางจิตวิทยานี่ไม่ต่างกันเลย ในข้อมูลของเราก็มีกรณีของภรรยาคนหนึ่งที่เล่าถึงสามีตัวเองกรณีนั้นค่ะคือสามีคนนี้มีพฤติกรรมคาดหวังการปรนนิบัติราวกับตัวเองเป็นราชาเลยไม่เคยแตะต้องงานบ้านเลยแม้แต่นิดเดียวแถมยังคาดหวังให้ภรรยาตักข้าวรอไว้ให้ทั้งที่ภรรยาก็วุ่นกับการเลี้ยงลูกอยู่นะคะเอาเปรียบสุดๆไปเลยนะครับแบบนี้ยังมีหนักกว่านั้นอีกค่ะที่แสดงถึงการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางขั้นสุดเลยคือวันหนึ่งรถของสามีเสียเขาเลยไปยึดเอารถมอเตอร์ไซค์ของภรรยามาใช้ขับไปทำงานเดี๋ยวแล้วภรรยาล่ะครับปล่อยให้ภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ต้องเดินเท้าไกลๆก็ไปทำงานแทนค่ะฮะผมพยายามนึกภาพตามนะคือในหัวของเขาตอนนั้นเขาไม่ได้มีพื้นที่เผื่อไว้คิดเลยเหรอครับว่าภรรยากำลังท้องอยู่และการเดินไกลๆมันอันตรายคือในโลกสมมุติที่เขาสร้างขึ้นเขาคือตัวละครเอกไงคะหรือเป็นตัวเอกของเรื่องที่ต้องได้รับการดูแลก่อนปัญหาของคนอื่นเสมอความลำบากของภรรยาก็เลยไม่ได้ถูกนำมาคำนวณในสมการการตัดสินใจของเขาเลยค่ะแถมบุคคลกลุ่มนี้มักจะขาดตัวกรองทางสังคมหรือ social filter อีกด้วยนะคะขาดตัวกรองทางสังคมนี่คือยังไงนะครับคนนี้ค่ะมีพฤติกรรมไปวิจารณ์ลายมือเจ้าของร้านอาหารต่อหน้าคนอื่นๆว่าเขียนเหมือนไก่เขี่ยขี้โหพูดต่อหน้าเลยเหรอครับใช่ค่ะซึ่งมันสะท้อนถึงการปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามมารยาททางสังคมเพียงเพื่อยกตัวเองให้อยู่เหนือกว่าคนอื่นเท่านั้นเองค่ะถ้าเรามองภาพรวมจากตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมเกิดคำถามที่สำคัญมากเลยครับคือคนเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความเชื่อว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลขนาดนี้นะครับจริงค่ะไม่มีใครเกิดมาเป็นแบบนี้หรอกแล้วอะไรคือเบ้าหลอมหรือสภาพแวดล้อมแบบไหนกันแน่ที่สร้างคนคนหนึ่งให้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ร่างกายปกติแต่กลไกทางอารมณ์กลับถูกแช่แข็งไว้ในโลกเทพนิยายแบบนี้เรื่องนี้เนี่ยดร. แนนซี เออร์วินให้คำอธิบายที่ไขข้อข้องใจได้อย่างลึกซึ้งมากค่ะท่านระบุว่ามันไม่ได้เกิดจากพันธุกรรมแต่มันเริ่มต้นจากการประกอบสร้างของสถาบันครอบครัวเลยครอบครัวเป็นคนสร้างขึ้นมาใช่ค่ะโดยเฉพาะรูปแบบการเลี้ยงดูที่เราเรียกว่าการเลี้ยงดูแบบพ่อแม่เฮลิคอปเตอร์หรือ Helicopter Parenting ค่ะพ่อแม่ที่แบบคอยบินวนเวียนคอยสอดส่องชีวิตลูกตลอดเวลาอะไรแบบนั้นถูกต้องเลยค่ะแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือพ่อแม่กลุ่มนี้ไม่ได้มีเจตนาร้ายเลยนะคะตรงกันข้ามพวกเขามีความปรารถนาดีอย่างเปี่ยมล้นเลยต่างหากคือหลายคนอาจจะเคยลำบากเมื่อก่อนในอดีตก็เลยมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างกรงทองขึ้นมาเพื่อปกป้องลูกบินวนเวียนคอยปัดเป่าอุปสรรคทุกอย่างจัดการปัญหาแทนทุกเรื่องเพื่อไม่ให้ลูกลำบากใช่ค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกต้องเผชิญกับความผิดหวังความล้มเหลวหรือความเจ็บปวดใดๆเลยผมขออนุญาตสวมบททนายจำเลยนิดหนึ่งนะครับคือในมุมของคนเป็นพ่อแม่การอยากปกป้องลูกอยากให้ลูกเจอแต่สิ่งที่ดีที่สุดมันก็เป็นสัญชาตญาณปกตินี่ครับใช่ค่ะเป็นเรื่องปกติมากแล้วการที่เราคอยดูแลลูกหรือเรียกลูกสาวว่าเจ้าหญิงของพ่อมันจะไปทำลายชีวิตเด็กคนหนึ่งจนกลายเป็นปัญหาสังคมได้ยังไงครับคือการมอบความรักมันไม่ใช่ปัญหาค่ะแต่ปัญหาอยู่ที่วิธีการและปริมาณค่ะปริมาณยังไงครับเมื่อพ่อแม่เข้าไปแทรกแซงและจัดการอุปสรรคแทนลูกไปเสียทุกอย่างเนี่ยสมองของเด็กจะสูญเสียโอกาสสำคัญในการสร้างวงจรประสาทที่ใช้สำหรับรับมือกับความเครียดและการแก้ปัญหาค่ะพอมีคนทำให้ตลอดก็เลยไม่ได้ฝึกเลยใช่ค่ะเมื่อเขาไม่ได้ฝึกทักษะชีวิตพื้นฐานเหล่านี้ผลลัพธ์ทางจิตวิทยาที่เกิดขึ้นก็คือสภาวะสิ้นหนทางที่เรียนรู้มาหรือ learn helplessness ค่ะหมายความว่าพวกเขาถูกโปรแกรมให้เชื่อว่าตัวเองทำอะไรเองไม่ได้เลยแบบนั้นใช่ไหมครับถูกต้องค่ะเด็กจะเรียนรู้และฝังหัวว่าฉันไม่มีความสามารถพอที่จะจัดการโลกใบนี้ด้วยตัวเองฉันต้องรอให้คนอื่นมาจัดการให้โอ้โหแล้วยิ่งเมื่อสิ่งนี้ไปผสมผสานกับการที่ผู้ปกครองพร่ำบอกว่าลูกคือคนพิเศษลูกคือเจ้าหญิงโดยที่เด็กยังไม่ได้ลงมือทำความพยายามใดๆให้เกิดเป็นชิ้นเป็นอันเลยมันก็เลยกลายเป็นข้ออ้างมันคือการสร้างอัตตาที่พองโตแต่เปราะบางอย่างยิ่งเลยค่ะพวกเขาจึงคาดหวังการดูแลระดับราชวงศ์โดยอัตโนมัติโดยไม่คิดว่าต้องให้อะไรตอบแทนด้วยซ้ำทีนี้พอมาดูข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ในแหล่งข้อมูลของเรา
มันทำให้ผมทึ่งมากเลยครับ เพราะเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในระดับครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง แต่มันเป็นปัญหาระดับโครงสร้างประชากรเลย ใช่ค่ะ ระดับโลกเลย อย่างในประเทศจีนช่วงยุค 2000 นโยบายลูกคนเดียวทำให้เกิดโครงสร้างครอบครัวแบบ 4-2-1 อ่ะฮะ คือมีปู่ย่าตายาย 4 คน พ่อแม่ 2 คน และมีลูกแค่คนเดียว ซึ่งสถิติบอกว่า 48% ของลูกคนเดียวในเขตเมืองเป็นเด็กผู้หญิง เป็นสัดส่วนที่เยอะมากนะคะ ลองนึกภาพดูนะครับ ผู้ใหญ่ 6 คนรุมทุ่มเททรัพยากร ความคาดหวังและการประคบประหงมทั้งหมด ไปที่เด็กหญิงเพียงคนเดียว จนมันเกิดเป็นปรากฏการณ์ระดับชาติที่เรียกว่ากงจูปิ้งหรือโรคเจ้าหญิงในจีน เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างประชากรค่ะ และปรากฏการณ์เนี้ยก็เกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะคะ ที่อื่นก็มีด้วยเหรอครับ มีค่ะ อย่างในอินเดียก็มีคำเรียกพฤติกรรมนี้ว่าปาปากีปารี ซึ่งแปลว่านางฟ้าของพ่อ หรือในฝั่งโลกตะวันตกเองเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลอย่างหนักจากวัฒนธรรมเจ้าหญิงดิสนีย์ยุคคลาสสิก เจ้าหญิงที่แบบรอคอยเจ้าชายมาช่วย ใช่ค่ะ วัฒนธรรมนั้นสอนให้เด็กผู้หญิงมองตัวเองเป็นวัตถุแห่งความงาม หรือ self objectification คือรอคอยให้เจ้าชายมาค้นพบเท่านั้น สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะที่สร้างบรรทัดฐานที่บิดเบี้ยวร่วมกัน บรรทัดฐานว่าไงครับ ก็คือคุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณลงมือทำแต่อยู่ที่สิ่งที่คุณเป็นตามภาพลักษณ์ที่คนอื่นมองเห็นนะคะ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าสังคมและครอบครัวเป็นคนสร้างกรงทองนี้ขึ้นมา แต่ที่ผมสงสัยอะคือพอเด็กพวกนี้โตเป็นผู้ใหญ่ทำไมเขาถึงไม่ยอมออกจากกรงล่ะครับ น่าคิดนะคะ ทั้งที่ในชีวิตจริงอะมันมีบททดสอบ มีความล้มเหลวมากมายที่น่าจะตบหน้าพวกเขาให้ตื่นจากความฝันได้แล้ว กลไกอะไรในจิตใต้สำนึกที่ทำให้พวกเขายังคงหลอกตัวเองอยู่ และนี่คือจุดที่เรื่องนี้น่าทึ่งสุดๆเลยค่ะ เมื่อเราต้องเปลี่ยนเลนส์การมองไปสู่กรอบความคิดของโหราศาสตร์เชิงจิตวิทยา เดี๋ยวนะครับ โหราศาสตร์เนี่ยนะ เรากำลังจะเปลี่ยนจากการวิเคราะห์พฤติกรรม มาเป็นการดูดวงกันแล้วเหรอครับ ไม่ใช่การทำนายทายทักโชคชะตาแบบที่เราคุ้นเคยกันตามหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ เอ้าแล้วมันคืออะไรครับ โหราศาสตร์เชิงจิตวิทยาเนี่ยเป็นแนวคิดของคาร์ล ยุงกับแดนรัตยาค่ะ ซึ่งใช้ดวงดาวเป็นสัญลักษณ์หรือ archetypes เพื่อทำความเข้าใจการทำงานของจิตใต้สำนึกมนุษย์ อ๋อ เป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิทยา ใช่ค่ะ ในกรณีของโรคเจ้าหญิง สัญลักษณ์ที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ดีที่สุดคือเงาของดาวเนปจูนค่ะ ในทางสัญลักษณ์ ดาวเนปจูนคือตัวแทนของความฝัน ภาพลวงตาและการหลอกตัวเอง การหลอกตัวเองเพื่ออะไรครับ ในเมื่อความจริงมันก็อยู่ตรงหน้าให้เห็นชัด ก็เพื่อปกป้องอีโก้ที่เปราะบางของพวกเขาไงคะ เมื่อพวกเขาออกไปเผชิญโลกความจริงแล้วพบว่าตัวเองไม่ได้เก่ง ไม่ได้พิเศษ หรือไม่ได้เป็นศูนย์กลางเหมือนตอนที่อยู่ที่บ้าน ฮะ พลังงานเงาของเนปจูนจะสร้างม่านหมอกขึ้นมา บิดเบือนความจริงทันทีเลยค่ะ พวกเขาไม่ได้หลงรักคนที่มีตัวตนจริงๆนะคะ แต่หลงรักศักยภาพที่ไม่มีอยู่จริง ทั้งในตัวคนอื่นที่คาดหวังให้มาเป็นผู้กอบกู้ และในตัวของพวกเขาเองด้วยค่ะ โห ลึกซึ้งมาก แล้วเรื่องของสมดุลธาตุในข้อมูลล่ะครับ ที่มีการวิเคราะห์เรื่องธาตุไฟกับธาตุดินไว้ อันนี้ก็น่าสนใจมากทีเดียว อ๋อ เรื่องธาตุใช่ไหมคะ พฤติกรรมนี้สามารถอธิบายด้วยสภาวะความไม่สมดุลทางพลังงานที่เรียกว่าธาตุไฟเกิน และธาตุดินขาดค่ะ ธาตุไฟเกินนี่ อาการเป็นยังไงครับ ธาตุไฟคือเรื่องของแรงขับเคลื่อน อัตตา ความต้องการเป็นที่ยอมรับ และต้องการโดดเด่นค่ะ เมื่อมีธาตุไฟมากเกินไป พวกเขาจะมีความยิงพยอง อยากเปล่งประกายและต้องการสปอตไลท์ตลอดเวลา ฟังดูเหมือนจะมีไฟมีแรงนะครับ แต่ปัญหาคือพลังงานไฟมันลุกโชนเร็วและดับเร็วค่ะ มันขาดความต่อเนื่อง เพราะว่าขาดธาตุดินมาสมดุลแบบนั้นใช่ไหมครับ เมื่อคนกลุ่มนี้ขาดธาตุดิน พวกเขาจะเกลียดการทำงานหนัก หลีกเลี่ยงความลำบาก และไม่มีทิศทางที่ชัดเจนในชีวิตเลยค่ะ ผมพยายามเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ มันเหมือนคนที่มีแรงขับเคลื่อน อยากจะสร้างจรวดให้พุ่งทะยานเป็นดาวเด่นบนฟ้า ซึ่งก็คือธาตุไฟที่พลุ่งพล่าน แต่จรวดลำนั้นกลับไม่มีระบบนำทาง ไม่มีโครงสร้างเหล็กที่แข็งแรง และไม่มีถังเชื้อเพลิงสำรอง ซึ่งก็คือการขาดธาตุดิน เปรียบเทียบได้ดีมากเลยค่ะ พอเป็นแบบนี้จรวดลำนี้ก็ไม่สามารถบินได้ด้วยตัวเอง สิ่งที่พวกเขาทำเพื่อรักษาภาพลักษณ์ว่าตัวเองกำลังบินอยู่ ก็คือต้องคอยดูดเชื้อเพลิงจากคนอื่น หรือต้องบังคับให้คนอื่นคอยแบกจรวดของพวกเขาขึ้นไปบนฟ้าแทน ถ้าเรามองภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพระบบนิเวศทางพลังงานที่พังทลายได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ อืม เมื่อระบบภายในของพวกเขาไม่สามารถผลิตความมั่นคง หรือขับเคลื่อนตัวเองได้อะพวกเขาจึงต้องใช้วิธีบงการ เรียกร้อง หรือสร้างความรู้สึกผิดให้สภาพแวดล้อมภายนอก เพื่อดึงเอาทรัพยากรมาอุดรอยรั่วในจิตใจของตนเองค่ะ แล้วทีนี้ทั้งหมดนี้แปลว่าอะไร เราจะหาทางออกกันยังไงครับ ถ้าโครงสร้างจิตใจมันพังทลายและบิดเบี้ยวขนาดนี้ เราจะซ่อมมันยังไง เราจะไปปลุกคนเหล่านี้ให้ตื่นจากความฝันได้ยังไง หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง ถ้าเริ่มรู้สึกว่ามีพฤติกรรมบางอย่างเข้าข่าย เราจะจัดการกับมันยังไงให้ยั่งยืน ข้อมูลที่เรามีเนี่ยนำเสนอทางออกผ่านกรอบคิดของพุทธจิตวิทยาไว้อย่างแยบคายมากเลยนะคะ พุทธจิตวิทยาช่วยได้ยังไงครับ คือพุทธจิตวิทยามองว่ารากฐานของความทุกข์และพฤติกรรมเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเหล่านี้ มาจากสิ่งที่เรียกว่าอุปาทานขันธ์หรือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนอย่างรุนแรงค่ะ ยึดมั่นว่านี่คือตัวฉัน นี่คือสิ่งที่ฉันต้องได้รับ ใช่ค่ะ คือการสร้างตัวตนขึ้นมาจากควันไฟแล้วก็ไปยึดติดกับมันนั่นแหละค่ะ ทางแก้ที่ลึกซึ้งที่สุดคือการตัดวงจรการหลอกตัวเอง ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่าสัมมาสติและโยนิโสมนสิการค่ะ โยนิโสมนสิการคือการคิดพิจารณาอย่างเป็นเหตุเป็นผล สารปัญหาไปถึงต้นตอถูกไหมครับ ถูกต้องค่ะ แล้วมันจะมาประยุกต์ใช้กับเรื่องนี้ยังไงในทางปฏิบัติครับ มันจะช่วยให้เราแยกแยะระหว่างคุณค่าแท้และคุณค่าเทียมได้ค่ะ คนที่เป็นโรคเจ้าหญิงมักจะยึดติดกับคุณค่าเทียม เช่น รูปร่างหน้าตา การได้รับการปรนนิบัติ หรือการรอคอยคำชมจากสายตาของคนรอบข้าง แต่โยนิโสมนสิการจะพาเรากลับมาตั้งคำถามว่า คุณค่าที่แท้จริงของการเป็นมนุษย์คืออะไร มันคือทักษะในการใช้ชีวิต ความสามารถในการแก้ปัญหา และการพึ่งพาตนเองได้ค่ะ แล้วเราจะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ยังไงครับสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยฝึกจิตมาก่อน การพิสูจน์แล้วนะคะว่าช่วยลดความพองโตของอัตราลง และเพิ่มพื้นที่ให้กับความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy ซึ่งเป็นสิ่งที่คนกลุ่มนี้ขาดหายไปค่ะ โอ้โห แค่วันละ 5 นาทีก็ช่วยได้แล้ว แล้วในส่วนของการพัฒนาศักยภาพ ข้อมูลยังได้พูดถึงการสร้างค่านิยมวีรสตรี หรือ heroine values ขึ้นมาเพื่อลบล้างค่านิยมแบบเจ้าหญิงทิ้งไป ซึ่งผมคิดว่ามันทรงพลังมากนะครับ ใช่ค่ะ มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย มันไม่ใช่การต่อต้านความรัก หรือการบอกว่าเราไม่ต้องการใครเลย แต่มันคือการเปลี่ยนจุดศูนย์ถ่วงของชีวิตกลับมาที่สองมือของเราเอง เป็นการปรับกระบวนทัศน์ที่สำคัญมากค่ะ ค่านิยมวีรสตรีคือการมีชีวิตอยู่บนหลักของพึ่งพาตนเองหรือ self sufficiency ค่ะ เป็นการมีความภูมิใจในความสามารถไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ การยอมรับและมีภาพลักษณ์ทางร่างกายที่ตั้งอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่ตามมาตรฐานฟิลเตอร์ในโซเชียลมีเดีย อยู่กับความจริงให้ได้ ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือการตระหนักว่า happily ever after หรืออาณาจักรแห่งความสุขนั้น เราสามารถและต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง โดยไม่ต้องนั่งรอให้ผู้กอบกู้หน้าไหนมาสร้างให้ค่ะ ซึ่งการจะสร้างค่านิยมแบบนี้ให้เกิดขึ้นในรุ่นต่อไป มันต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนวิธีเลี้ยงดูของผู้ปกครองด้วยใช่ไหมครับ สำคัญที่สุดเลยค่ะเรื่องนี้ พ่อแม่ต้องทำยังไงครับ ผู้ปกครองต้องเลิกพฤติกรรมการสื่อสารที่มุ่งเน้นชมเชยที่รูปร่างภายนอก หรือความฉลาดโดยกำเนิดค่ะ แต่ต้องเปลี่ยนมาเป็นการชื่นชมที่ความพยายามแทน ชื่นชมความพยายามแทนหน้าตา ใช่ค่ะ เพราะหน้าตาหรือพรสวรรค์เป็นสิ่งที่เด็กควบคุมไม่ได้ แต่ความพยายามเป็นสิ่งที่เด็กเลือกและลงมือทำได้ การชื่นชมที่ความพยายามจะสร้างความอดทน และความยืดหยุ่นในชีวิตค่ะ ให้พวกเขากล้าเผชิญความล้มเหลว และเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นยืนด้วยตัวเอง ถือว่าการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ได้ขุดลึกลงไปถึงแก่นของปัญหาจริงๆนะครับ เราได้เห็นภาพตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ความหวังดีของพ่อแม่ กลับกลายมาเป็นกรงขังที่ริดรอนทักษะชีวิต ได้เข้าใจกลไกการทำงานของจิตใต้สำนึก ที่พยายามสร้างภาพลวงตาเพื่อหนีความจริง และท้ายที่สุดเราก็ได้เห็นทางสว่าง ผ่านการใช้สติเพื่อแยกแยะคุณค่าที่แท้จริง และการปลุกค่านิยมวีรสตรีขึ้นมา รับมือกับโลก การทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้มีประโยชน์อย่างมหาศาลเลยนะครับ ทั้งในการพัฒนาตัวเอง และการสร้างขอบเขตที่สมดุลในทุกความสัมพันธ์ สิ่งนี้นำไปสู่คำถามที่สำคัญมากเลยนะคะ และเป็นประเด็นที่ต่อยอดจากข้อมูลที่อยากให้ทุกคนได้ลองเก็บไปใคร่ครวญต่อค่ะ ประเด็นอะไรครับ ในทางจิตวิทยา เมื่อมีพฤติกรรมโรคเจ้าหญิงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี่ยมันมักจะมีภาวะคู่ขนานที่เรียกว่าโรคเวนดี้หรือเวนดี้ซินโดรมเกิดขึ้นมาเพื่อรองรับกันเสมอค่ะ
โรควินดี้เหมือนตัวละครเวนดี้ในเรื่องปีเตอร์แพนที่คอยดูแลและตามเก็บกวาดปัญหาให้เด็กๆที่ไม่อยากโตใช่ไหมครับ เป๊ะเลยค่ะ ลองกลับมาทบทวนกันดูให้ดีนะคะว่า ในขณะที่คุณอาจจะกำลังรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดหรือเป็นทุกข์กับคนที่มีพฤติกรรมโรคเจ้าหญิงรอบๆตัว อ่ะฮะ แท้จริงแล้วตัวคุณเองหรือเปล่าที่กำลังรับบทบาทเป็นเวนดี้เสียเอง คุณกำลังคอยตามใจ ยอมทำทุกอย่างแทน และคอยตามเช็ดตามล้างปัญหาให้พวกเขา เพียงเพื่อต้องการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งระยะสั้นอยู่หรือไม่ โหนี่น่าคิดมากครับ การที่โลกเทพนิยายของพวกเขายังคงตั้งตรงงานอยู่ได้ แท้จริงแล้วอาจเป็นเพราะมีคนอย่างเราคอยสร้างฉากละครให้พวกเขาได้เล่นอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า การกล้าที่จะกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน และหยุดส่งเสริมพฤติกรรมที่บิดเบี้ยวเหล่านั้นต่างหากค่ะ คือการมอบของขวัญแห่งความเป็นจริงที่ล้ำค่าที่สุดให้แก่เขาและตัวเราเอง เป็นการทิ้งท้ายที่กระตุกต่อมความคิดและทำให้เราต้องกลับมาสำรวจบทบาทของตัวเองอย่างจริงจังเลยครับ ใช่ค่ะ หวังว่าการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยให้ทุกคน ได้พิจารณาความสัมพันธ์รอบตัว สร้างความผูกพันที่ตั้งอยู่บนความเคารพ และการเติบโตซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงนะครับ ไม่ต้องรอให้ใครมาเป็นเจ้าชาย และไม่ต้องยอมเป็นเวนดี้ของใครค่ะ สร้างอาณาจักรของคุณด้วยความเข้มแข็งของตัวคุณเองครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ